ผมชื่อโจครับเพื่อนเพื่อนฝรั่งเรียกผมว่าโจหรือโจแอลสิ่งที่ตัวผมนะชอบทำคือการท่องเที่ยวทำอาหารจัดสวนครับออกแบบสวนงานประจำของผมคือออกแบบผลิตภัณฑ์ออกงานอีเวนต์ต่างๆแต่ก็คือนะครับในสถานการณ์แบบนี้โควิดเนาะมันล็อกดาวน์คือเดินทางไปไหนไม่ได้เลยในช่วงนี้ปกติคือจะเดินทางไปยุโรปค่อนข้างบ่อยครับเพื่อไปทำงานออกงานอีเวนต์แต่ก็จะมีช่วงเบรกครับก็คือจะใช้เวลานั้นในการท่องเที่ยวไปในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ตอนนี้ก็คือติดอยู่ที่ซิดนีย์เดินทางไปไหนไม่ได้เลยก็เลยเกิดไอเดียในการที่อยากจะทำ YouTube สถานที่ท่องเที่ยวในซิดนีย์ก็อย่างที่รู้กันนะครับก็คือซิดนีย์มีสถานที่สวยงามสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทะเลภูเขาไฮกิ้งเนชั่นแนลพาร์คจุดประสงค์ของในการทำ YouTube ของผมครั้งนี้เนาะก็คือจะให้คำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆโชว์ไลฟ์สไตล์ของตัวผมเองก็คือผมเป็นคนชอบทำอาหารจัดสวนและตกแต่งสวนก็ในเอพิโซดเนี้ยเป็นเอพิโซดแรกไม่เคยทำ YouTube มาก่อนก็ครั้งแรกในชีวิตก็คือเราจะไปไฮกิ้งไปเดินกันที่ Royal National Park ก็จะออกไปนอกเมืองเนาะเดินทางออกไปนอกเมืองการเดินทางครั้งนี้ครับก็คือจะไปทางรถไฟแล้วก็ไปต่อเรือก็มาเริ่มเดินทางไปกับผมแล้วกันเลยก็ Royal National Park เป็นที่สำหรับคนที่ชอบความท้าทายคนที่ชอบเดินพอระยะเวลาในการเดินค่อนข้างจะนานครับ 5-6 ชั่วโมงไปและกลับสิ่งที่ต้องเตรียมตัวเนาะในการเดินทางก็ thing have to prepare in this trip ก็คือ 1. เป็นบัตร O4 card อันนี้เป็นบัตรที่ใช้ในการเดินทางใช้ได้ทั้งเดินทางทางรถไฟเรือรถบัสแต่ใช้ได้เฉพาะที่ในซิดนีย์นิวเซาท์เวลส์เท่านั้นกันแดดครับแดดเนี่ยที่ออสเตรเลียแดดค่อนข้างจะแรงมากก็คือจับไปเลย50 plus 50 บวก sunscreen like a 50 plus you know น้ำนี่สำคัญมากโดยเฉพาะหน้าร้อนเพราะว่าระยะทางค่อนข้างจะไกลจะทำให้เรากระหายน้ำมากๆอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือรองเท้าครับรองเท้าที่ใช้เดินจะต้องเป็นรองเท้าสำหรับ hiking shoe เท่านั้นเพราะสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยคือ landscape เนี่ยภูมิประเทศเนี่ยจะขึ้นลงตลอดเวลาเสบียงอาหารก็คือสถานที่เนี่ยเป็นสถานที่ธรรมชาติก็จะไม่มีร้านอาหารอยู่แล้วเราก็ต้องเตรียมส่วนนี้ไปเองโอเคทริปนี้นะครับผมตื่นค่อนข้างจะเช้าเพราะต้องเดินทาง2 ต่อเนาะก็คือรถไฟแล้วก็เรือยังไม่รวมคือการเดินทางทางเท้าอีกต่างหากการเดินทางนั่งรถไฟเนี่ยเราจะต้องไปที่ Central Station เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ก็คือเป็นศูนย์รวมเลยล่ะเราจะต้องไปนั่งที่นั่นก็คือจากบ้านผมเองก็ประมาณ15 นาทีเดินเราจะขึ้นรถไฟสายโคโนล่าเนาะจาก Central Station ลงป้ายสุดท้ายเลยครับก็คือโคโนล่าใช้เวลาในการเดินทางบนรถไฟ45 นาทีและเราก็จะไปต่อกันอีก20 นาทีเดินทางเฟอร์รี่ทางเรือแต่ก็ควรจะมีเงินสดติดไปด้วยเนาะแล้วก็เราสามารถจ่ายบัตรได้ทางเรือเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่รวมกับโอโปคือไม่สามารถจะใช้ได้คือคนละบริษัทกันจะต้องแยกข้อแนะนำที่สำคัญเลยครับก็คือก่อนที่จะเดินทางไปไหนเช็คสภาพอากาศก่อนล่วงหน้า เ
พื่อเราจะได้แบบว่าวางแผนทริปได้ถูกต้องและสนุกไปกับการเดินทางอันนี้สำคัญมากๆทางเดินนะครับก็คือค่อนข้างสะดวกเพราะมีเจ้าหน้าที่ทาง National Park ได้ทำทางเดินเอาไว้ให้คือมีความสะดวกสบายมากก็คือจะแบ่งเป็นช่วงๆระยะทางการเดินไปกลับก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับหรือ 5-6 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าเราจะเดินไวเดินช้าแต่ครั้งนี้ของผมก็คือต้องไปถ่ายรูปเพื่อมาทำ YouTube ถ่ายวิดีโอก็คงต้องใช้เวลาค่อนข้างมากก็คือเหตุผลตัวนี้คือผมจะต้องตื่นเช้าจะได้แบบมีเวลาในการเดินทางถ่ายทำ YouTube ด้วยหลายๆอย่างระหว่างทางเราจะเห็นหน้าผาที่สวยงามที่ติดกับทะเลเป็นระยะทางที่ค่อนข้างแบบไกลมากสุดลูกหูลูกตาเลยก็คือไอ้หน้าผาตัวเนี้ยเกิดจากการกัดเซาะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนาะของน้ำทะเลลมฝนต่างๆผมว่ากว่าจะมาเห็นในรูปณขณะนี้คงต้องใช้เวลาแบบหลายร้อยปีหรือเป็นล้านปีนะผมเดาเอาความรู้สึกเนาะการเดินทางจะได้สัมผัสความรู้สึกที่แตกต่างทะเลภูเขาภูมิประเทศที่สวยงามต้นไม้ดอกไม้นกที่มีเฉพาะที่ออสเตรเลียเท่านั้นหรือที่เขาเรียกว่า native bird plant but you can find in just Australia only อันเนี้ยคือสำคัญมากคือทุกครั้งที่เราไปไหนก็แล้วแต่ก็คือการเคารพสถานที่คือมีความสำคัญมาก you have to show respect like the place where you go คือไม่ทิ้งขยะก็คือแบบถ้าเรามีแบ็คแพ็คอย่างเงี้ยก็คือเอาขยะติดตัวกลับมาด้วยเนาะเพื่อจะได้แบบมีธรรมชาติที่สวยงามให้ลูกหลานหรือคนอื่นได้เห็นแล้วก็การโชว์ respect ในสถานที่อันนี้สำคัญมากอันหนึ่งคือการถ่ายรูปเซลฟี่เนี่ยเพราะอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยคือแบบมันจะเป็นหน้าผาตลอดและคือความสูงค่อนข้างสูงเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายมากหลายครั้งที่นักท่องเที่ยวแบ็คแพคเกอร์คือเสียชีวิตสิ่งสำคัญคือแบบความปลอดภัยนะ the most important is safety คืออย่าคึกขนองเนาะแล้วก็ทำอะไรที่เสี่ยงกับชีวิตเราในเป้าก็แทนที่แบบเฮ้ยเราจะ enjoy ในครั้งหน้าทริปหน้าดีกว่าที่จะแบบยังไงมาเกิดอุบัติเหตุใจเย็นๆช่วงที่ผมไปเนี่ยเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิใกล้เข้าหน้าร้อนนะคือจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามเสียงนกร้องตลอดทางดอกไม้ที่ผลิบานไปตลอดทางคือแบบทำให้เรา enjoy กับการเดินทางความมหัศจรรย์ทุกที่จุดชมวิวคือจะเป็นอะไรที่สุดๆเห็นแล้วต้องสะพรึงเพราะแต่ละจุดนี่คือแบบความสวยงามไม่ซ้ำกันเลยข้อดีของการเดินทางครั้งนี้คือแบบจะไม่มีอินเทอร์เน็ตคอนเน็กชันเราจะได้อินกับแบบธรรมชาติได้เต็มที่ no internet connection but you can enjoy with the nature เห็นรูปผู้ชายไหมคนที่ยืนอยู่คือเป็นป้ายบอกว่า let not meet คือการบอกว่ามึงอย่าเจอกูเลยอันนั้นเป็นรูปของผู้ชายหน่วยกู้ภัยเพราะหลายครั้งเกิดอุบัติเหตุบอกมาอย่างที่คุยตั้งแต่ตอนแรกคืออยู่จะต้องโชว์ respect กับสถานที่ท่องเที่ยวคือถ้ามีป้ายที่รั้วหรือที่ติดไว้ว่าห้ามเข้าแล้วก็ควรที่ต้องทำตามกฎก็แค่อย่าคิดว่าแบบเฮ้ยแม่งกูจะเข้าไปแบบถ่ายรูปเพื่อเอาลงโซเชียล Facebook Instagram ก็คืออย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงดีกว่าคือแบบถ้าหน่วยกู้ภัยมาเนี่ยจากที่เกิดเหตุเนี่ยระยะค่อนข้างไกลแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ทางเท้า
จะต้องมาทางอากาศเท่านั้นก็คือต้องใช้เฮลิคอปเตอร์แล้วบอกเลยค่าใช้จ่ายนี่แบบแม่งมึงใช้แบบใช้ผ่อนบ้านได้อะราคาค่อนข้างจะสูงเลยการเดินทางจะแบ่งเป็นช่วงๆเราจะเดินผ่านป่าต้นไม้ก็คือไม่ค่อยจะสูงมากจะทำให้เรามองเห็นทัศนียภาพที่ไกลออกไปสีเขียวของต้นไม้ปนกับสีฟ้าของท้องฟ้าจะเป็นอะไรที่แบบสบายตาและรีแลกซ์มากก็ถือว่าโชคดีครับวันนี้ที่ผมเดินทางมาคือมีลมค่อนข้างจะดีแล้วก็มีแสงแดดเหมาะในการที่ทำ YouTube เพราะคือไม่ครึ้มเพราะอากาศได้เช็คมาแล้วว่าโอเคเหมาะในการเดินทางก็คือทำให้การเดินทางของผมง่ายขึ้นการที่มีลมเพราะว่าคือแบบการเดินทางเดินค่อนข้างไกลก็เนาะก็เหนียวตัวเพราะก็แอบบกเอาแบบกันแดดทาตัวมาเหมือนผีญี่ปุ่นเลยเพราะแดดที่นี่ค่อนข้างจะแรงจริงๆใช่ถ้าไม่มีลมก็คงจะแย่ก็คงจะเหนียวตัวมากเลยการเดินทางนะในความคิดส่วนตัวผมเองนะ It's my opinion it's about travel คือไปไหนก็แล้วแต่การไปคนเดียวเป็นสิ่งที่ดีหรือก็ถ้าคุณก็โชคดีก็ได้ถ้าจะไปกับเพื่อนแต่การที่จะหาคนที่ชอบและชอบทำอะไรที่เหมือนกันกับเรามันค่อนข้างยากบางครั้งการที่เขาจะมากับเราเนี่ยมันก็เหมือนเพราะว่าเพราะความเกรงใจคืออย่ากลัวเลยก็คือก้าวออกมาจากแบบคอมฟอร์ตโซนออกมาเอนจอยกับธรรมชาติก็ให้ช่วยธรรมชาติช่วยเยียวยาจิตใจเนาะในสถานการณ์แบบเนี้ยก็คือแบบโควิดอะไรก็แย่ขนาดตัวผมเองยังตกงานเลยก็คือเครียดอยู่นานเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก ปีนี้ก็คือแบบแย่สุดๆพยายามลืมปัญหาทิ้งไว้ข้างหลังคิดบวกไว้เพราะยังไงคือเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อะไรได้อยู่แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยเราก็ไม่สามารถที่จะหยุดโควิดได้ก็ไม่ใช่เฉพาะว่าเราคนเดียวมันเป็นกันทั่วโลกถ้าคิดซะอย่างนั้นไปเราจะได้สบายใจก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับก็คือผมเลือกที่จะนั่งพักเนาะกินอาหารกลางวันตรงหาดทรายนี้แหละเพราะว่าบรรยากาศดีแล้วคือลมทำให้เราเย็นสบายก็คือแบบได้นั่งชิลก็หลังจากที่เดินทางมาเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลเนาะก็ขอนั่งชิลสักนิดนึงพักกลางวันหาดทรายนี้ค่อนข้างกว้างนะก็คือดูจากรูปนี่คือแบบระยะทางค่อนข้างไกลเลยในการเดินหลังจากที่ผมทานอาหารกลางวันเสร็จก็คือมีความรู้สึกอยากจะถอดรองเท้าแล้วก็เดินไปบนพื้นทรายที่นุ่มๆเราก็ทำตามความรู้สึกเนาะก็ถอดรองเท้าก็เดินก็มันแบบรู้สึกแบบฟินรีแลกซ์สุดๆแล้วก็ในที่สุดก็เดินมาถึงชายหาดการเดินทางเริ่มต้นอีกครั้งใกล้จะถึงปลายทางแล้วระหว่างที่เดินทางไปก็กวาดสายตาไปมองที่ทะเลที่กว้างไกลเนาะก็คือท้องฟ้ากับท้องทะเลคือแบบมันไม่เส้นขนานกันแต่ในความรู้สึกตอนนั้นนะคือแบบอยากจะเห็นปลาวาฬมากอยู่ที่นี่มานานแต่คือแบบยังไม่เคยเห็นแบบปลาวาฬใกล้ๆเลยฝันก็ไม่เป็นจริงเนาะ ไม่เห็นใช่ก็ดูธรรมชาติไปแล้วกันในที่สุดก็เดินมาถึงปลายทางเนาะเรายืนมองจากบนยอดเขามองย้อนไปนะทางที่เดินที่ผ่านมาแล้วก็บอกตัวเองมาถึงตรงนี้ได้ไงเนี่ย Oh my god how can I get here it's very very far away for walk but I can't do it ก็คือแบบมาได้ไงเนี่ยแต่ในที่สุดฉันก็ทำได้ก็ยืนหยุดคิดอะไรชิวๆไปเรื่อยๆสักพักนึงยืนสูดอากาศก็ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าดูเวลาแล้วก็คือ
หลังจากนั้นก็บอกตัวเองอ้าวนี่ห่าต้องรีบกลับแล้วเพราะว่าเรือเที่ยวสุดท้ายเนี่ยก็คือ6 โมงเย็นเนาะก็คือแบบก็หลังจากถ่ายวิดีโอทุกอย่างเสร็จก็คือรีบจ้ำเพื่อจะกลับไปที่ท่าเรือก็คือทริปนี้ครับก็คือสร้างความประทับใจมากก็คือแบบจะเข้าไปอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปอ่ะก็คือแบบทุกทริปก็คือจะเป็นทริปอะไรที่แบบแฮปปี้สำหรับผมมากผมก็หวังว่าทุกคนคงชอบสิ่งที่ผมนำมาเสนอเนาะภาพที่สวยงามคือเหมือนแบบตัวผมเองกับคนที่ชมเดินทางไปด้วยกันคือได้เห็นภาพอะไรที่สวยไปด้วยกันก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับก็เป็นการทำ YouTube ครั้งแรกก็อาจจะแบบไม่อะไรมากแต่ก็พยายามจะปรับปรุงเนาะถ้ามีอะไรที่แนะนำครับคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันก็รบกวนกดกระดิ่งSubscribeไม่ใช่ Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปต่างๆในครั้งหน้าด้วยนะครับคลิปต่อไปครั้งหน้านี่ก็อาจจะเป็นแบบคลิปเซอร์ไพรส์อย่างที่เกริ่นมาไว้ก็คือครั้งแรกว่าผมชอบท่องเที่ยวทำอาหารหรือการจัดสวนอาจจะเป็นคลิปใดคลิปหนึ่งในนี้หรืออาจจะเป็นแบบ3 in 1คือแบบเที่ยวด้วยจัดสวนด้วยทำอาหารด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบยังไงสนุกสนานและตื่นเต้นถ้ายังไงก็ฝากติดตามชมด้วยแล้วกันนะhave a lovely day don't forget to smile be kind to others เนาะก็คือยิ้มแล้วก็แฮปปี้กับทุกคนมีความเมตตากับทุกคนและโลกเราจะสงบ See you next time